สวัสดีค่ะวันนี้มาชวนทำคุกกี้คริสต์มาสค่ะสูตรคุกกี้ง่ายๆสำหรับมือใหม่คุกกี้เนยสดรสชาติหวานน้อยหอมอร่อยเราไปดูวิธีทำกันเลยค่ะเริ่มแรกก็มาตีเนยก่อนค่ะจะใส่เป็นเนยสดรสจืดเป็นเนยที่มีความเย็นไม่แข็งเกินและไม่อ่อนนิ่มจนแฉะตีเนยจนกระจายตัวจากนั้นก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะถ้ามีเนยเค็มก็สามารถใช้แทนกันได้ค่ะต่อไปก็ใส่น้ำตาลไอซิ่งค่ะใส่น้ำตาลไอซิ่งลงไปตามด้วยเกลือแต่ถ้าใครใช้เนยเค็มก็ไม่ต้องใส่เกลือค่ะจากนั้นก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันตีจนส่วนผสมเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะต่อไปเราก็จะใส่ไข่แดงค่ะจะใช้เป็นไข่แดงจากไข่ไก่เบอร์2ตามด้วยกลิ่นวานิลลาค่ะแล้วก็ตีส่วนผสมให้เข้ากันตีจนส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมค่ะแต่ละขั้นตอนในการเปิดเครื่องตีจะใช้ความเร็วระดับปานกลางค่ะต่อไปเราจะใส่แป้งค่ะใช้เป็นแป้งเค้กนะคะร่อนแป้งเค้กลงไปในชามผสมค่ะร่อนแป้งลงไปเสร็จแล้วเราก็คนแป้งและส่วนผสมให้เข้ากันจากนั้นเปิดเครื่องค่ะแล้วก็ตีจนส่วนผสมเข้ากันดีเมื่อตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องแล้วก็ปาดชามผสมเหมือนเดิมค่ะเพียงเท่านี้เราก็ได้ส่วนผสมของคุกกี้แล้วค่ะต่อไปเราก็จะนำไปใส่ถุงบีบแล้วก็นำไปอบค่ะวันนี้จะบีบด้วยหัวบีบ 1M ค่ะแบบนี้นะคะจากนั้นก็นำไปใส่ถุงบีบค่ะตัดปลายถุงออกแล้วก็นำหัวบีบใส่ลงไปในถุงค่ะจากนั้นเตรียมถุงอีกใบหนึ่งค่ะโดยการตัดปลายถุงไว้ตักส่วนผสมใส่ลงไปในถุงบีบที่ใส่หัวบีบไว้ในปริมาณที่จับได้ถนัดมือค่ะจากนั้นก็บีบไล่อากาศเสร็จแล้วนำไปใส่ถุงที่เราเตรียมไว้อีกใบหนึ่งค่ะก็จะทำให้จับได้ถนัดแล้วก็บีบถนัดขึ้นค่ะต่อไปเราไปบีบกันเลยค่ะบีบคุกกี้ลงบนถาดที่รองด้วยกระดาษรองอบจนเต็มถาดหรือจนกระทั่งส่วนผสมหมดค่ะจากนั้นก็โรยด้วยเม็ดน้ำตาลสีให้มีสีสันเข้ากับธีมคริสต์มาสค่ะโรยจนทั่วแล้วเราก็นำเข้าอบได้เลยค่ะอบด้วยอุณหภูมิ150องศาไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมจะวางไว้ชั้นกลางของเตาอบค่ะจะใช้เวลาประมาณ20นาทีเมื่อครบเวลาก็นำคุกกี้ออกจากเตาได้เลยค่ะถ้าอยากให้คุกกี้กรอบนานแนะนำให้อบ2รอบนะคะหลังจากนำคุกกี้ออกจากเตาก็ให้เราพักไว้ให้เย็นบนตะแกรงค่ะเมื่อพักไว้จนเย็นแล้วก็นำมาชิมได้เลยคุกกี้สูตรนี้รสชาติหวานน้อยหอมอร่อยทำง่ายมากๆเลยค่ะเทศกาลปีใหม่และคริสต์มาสนี้เพื่อนๆลองทำดูนะคะสำหรับคลิปนี้จะต้องลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ